อะไรกันครับเนี่ยใครถ่ายฟีดแล้วเจอคลิปอาป้าอาอึ้มที่จีนทะเลาะกันแต่แทนที่จะวางมวยกลับเป็นการพ่นกระสุนน้ำลายใส่กันรัวๆจนงงไปหมดว่านี่เขาวิวาทกันแบบไหนจริงๆแล้วในวัฒนธรรมจีนการถุยน้ำลายใส่คนอื่นคือการด่าที่เจ็บที่สุดมันคือการบ่งบอกว่าแกมันสกปรกและไร้ค่าแถมยังเป็นทางออกที่ดีจะให้ชกต่อยหรือว่าใช้อาวุธก็กลัวที่จะโดนจับ พูดง่ายๆที่ทำแบบนี้เพราะมันคือการทำลายศักดิ์ศรีของอีกฝ่ายให้ยับเยินด้วยการดูถูกขั้นสุด